อนนี้เราก็จะมาดูเต่าตัวใหญ่ๆนะใหญ่มากใหญ่สุดยอดเลยมีบ้างบ่อยเดี๋ยวผมจะพาไปดูเต่าตัวเล็กๆนะครับดูแล้วค่ะผมจะพาไปดูเต่าตัวเล็กๆนะครับน่ารักมากร้อยจะวิ่งกันทางนี้เขาเอาให้ข้อนี่นะคะเต่าตัวเล็กๆเล็กๆน่ารักนะครับอันนั้นก็พักอยู่พักตั้งหลายตัวเดี๋ยวหม้อตาจะดูลูกต้นแล้วก็นี่เต่าตัวนี่คือนาน10 หรือว่า19 ปีนะครับนี่นะคะเต่าทั้งนั้นเลยเต่านี่เต่านะครับก็จะไปดูลูกปั้นนะครับลูกปั้นนี่นะครับลูกปั้นเยอะมากนี่เป็นพยูนนะครับเป็นกระดูกของพยูนยาวมากเลยครับนี่กระดูกของปลาโลมาปลาขวดนะครับนี่นะครับนี่คือฮอตโอทางแหลมตัวแหอะไรพวกนี้นี่ก็คือซี่โครงเต่านี่คือการดองนะครับการดองของเต่าก็มีไข่เต่าบ้างนี่ก็มีเต่าตัวนี้อันนี้รุ่นใหญ่นะครับอันนี้รุ่นใหญ่อันนี้รุ่นใหญ่มากอันนี้รุ่นใหญ่รุ่นกลางอันนี้รุ่นเล็กนะครับนี่คือตะปูนะครับปูส่วนนี่ก็คือโลมาหัวบาดหลังเลือดนะครับหัวบาดหลังเลือดนี่อันนี้ก็คือปูจำลองนะคะอันนี้ก็ปูจำลองนะครับนี่ก็คือที่ดองปลาตัวเล็กๆครับปลาตัวเล็กๆมากมีกุ้งด้วยนะครับอันนี้คือดองปลากับปูนะครับนี่ก็คือสวนจำลองนี่คือปะการัง